สวัสดีค่ะเราชื่ออีฟตอนนี้เรากำลังจะหลับแต่มีคนบางคนมาปลุกเราตะก้อกก็ดีซึ่งตอนนี้ทุกคนใกล้จะหลับหมดแล้วแต่เหลือแต่ตะก้อกแล้วก็ช้าแล้วก็แม่โอเคไหมตอนนี้รถขี่อยู่เฮ้ยป๊ามี่ก็เลยทับพิบอยู่โอเคนอนต่อได้เดี๋ยวขี้เกียจสักหน่อยตอนนี้เราจะมานอนที่เดิมแล้วคันนั้นมาจากไหนนะถ้ามาอีกโดนแน่อร่อยวะได้ไม่มีส่วนร่วมอย่ามาเสือกบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจเดินไปดีกว่างับว้าวกองไฟสวยจังเลยโอ้ยคันโอ้ยเนี่ยนะคะนี่คือบ้านของเราตรวจจับไปนะสวยงามของชาติเอาไว้น่าเล่นน่ะคือตอนนี้มันอยู่ในมุมมืดนะคะทุกคนถ่ายคลิปไปบอกเลยเคมากกำลังคันพอดีเลยเจ้ามนุษย์ว้าวตอนนี้เราก็อยู่กับอุ๊ดนะอีทอย่างเราก็เป็นผู้หญิงรูปหน่อยเจ้ามนุษย์รูปเฮ้ยอย่าเป็นรูปไม่ได้สิรูปฉันโอเคเยี่ยมมากเลยมาอะไรเนี่ยปิดคลิปหน่อยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้กดไลค์กดแชร์อีกด้วยนะอีกจะได้มีคลิปต่อไป